ครับต่อไปเรามาเริ่มสร้างโพสต์นะครับสร้างโพสต์ของงานกลึง XZ ธรรมดานะครับในที่นี้ใช้ UPG นะครับเดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ New Turn นะครับเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมจะยืนที่ฝนักไว้เป็นหลักผมมองมาสักประมาณ 6M แล้วกันนะครับจริงๆมันก็ใช้ร่วมกันนั่นแหละครับเป็นฮาร์ดก็ได้นะครับก็ใช้ร่วมกันนะครับใช้เหมือนกันผมใช้เป็น generic 3T อะไรก็ได้ครับโอเคเข้ามาครับเราจะมาแก้ข้างในมันนะครับยี่ห้อเครื่องอะไรนะครับก็เป็น XZ นะครับธรรมดานะครับเป็น G code โอเคอันนี้มันใส่อะไรก็ได้นะครับตั้งชื่อร้านผมโอเคตรงนี้ทศนิยมนะครับทศนิยมเอา3ตำแหน่งนะครับทุกอย่าง3ตำแหน่งนะครับโอเคอันนี้ตามนี้ไปนะครับผมใช้เป็น R นะครับเป็น2แกนนะครับ2แกน XZ นะครับโอเคในหน้านี้ในเรื่องของ number ผมไม่ใช้นะครับบรรทัดนะครับในลักษณะเป็นไดมิเตอร์นะครับก็โดยปกติแล้วเครื่องกลึงเราจะเซตเป็นไดมิเตอร์นะครับจะไม่ได้เซตเป็น R ก็ตัวนี้เป็นไดมิเตอร์นะครับโอเคมือเดี๋ยวค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่มามันมีเทิร์นนะครับสปินเดิลก็สแตนดาร์ดมาก่อนครับเพราะว่าตอนเราเริ่มสร้างนะครับมันจะใช้ค่าสแตนดาร์ดที่เป็นกึ่งสำเร็จรูปอยู่นะครับอันนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับเป็นค่าเริ่มต้นของแม็กซิมัมมันจะเป็น 3,000 แล้วเปิดอะไรได้บ้างนะครับจริงๆมันจะเป็นค่าเซตติ้งในจุดเริ่มต้นของโปรแกรมนะครับพวกนี้ครับเนมจ็อบเนมนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนตรงนี้นะครับ division เอาไว้ก่อนโอเคพวกนี้มันจะเป็นการใส่ G 00 M 00กับ M 01นะครับในเรื่องของ Tool Start Tool นะครับมันยังมาเป็นออโต้อยู่นะครับนี่นะครับงั้นผมเซฟนะครับผมจะเอาไว้ในชุดของ Rate XZ ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์โฟลเดอร์ก่อนโฟลเดอร์จะอยู่นี่อยู่ที่นี่ผมเอาไว้นี้นะครับ XZ ตรงนี้ในชุดนี้ผมลบทิ้งนะครับผมเซฟเป็น Rate XZ นะครับ 2x 2x ครับ x เป็นพิมพ์เล็กได้ไหมโอเคนะครับแล้วก็ออกคีย์โค้ดออกมาได้เลยนะครับ 2x xz ตัวผนัง 2x xz นะครับโอเคพอออกมาเสร็จนะครับไฟล์ที่มันสร้างออกมามันจะเป็น2ตัวนี้เอาไว้แก้ไขนะครับมันจะสร้างโพสต์ที่ให้เราเอาไปใส่เครื่องนะครับเดี๋ยวตัวนี้ลบก่อนลองมาตั้งค่าตรงนี้ก่อน
โอเคมันอยู่ที่นี่นะครับโอเคอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ต้องอยู่ในนี้นะครับต้องเป็นตัวนี้โอเคโอเคเราจะได้โพสต์ตามชื่อที่เราสร้างออกมานะครับ Copy นะครับเอามาไว้ในชุดโพสต์นะครับให้เราเข้ามาที่ Dice C นะครับโปรแกรม Data นะครับมาที่ SolidWorks นะครับมาที่โพสต์มาที่ Turn นะครับในที่นี้ผมเอาทั้งหมดนี้เข้าไปเก็บก่อนอันนี้สแตนดาร์ดของตัวโปรแกรมมันตอนเราลงโปรแกรมนะครับมันจะมีมาให้เรานะครับก่อนอื่นก็อาจจะปิด SolidWorks ไปก่อนนะครับมันจะสั่งเรียกทำงานอยู่ได้ไหมมันจะสั่งอ่านอยู่ที่ไฟล์โอเคแล้วก็วางตัวใหม่ของเราที่เราสร้างนะครับงั้นผมก็จะเปิด SolidWorks ขึ้นมาใหม่นะครับดูการแก้ไขโค้ดผมเปิดตัวนี้แล้วกันนะครับอันนี้ทำเพื่อที่จะมาเทสแค่นั้นเองนะครับยังไม่ได้มีพารามิเตอร์อะไรมากมายเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมันสามารถสร้างเองได้ทั้งหมดนะครับนี่คือรายละเอียดที่มันจะให้เราเอาค่าโปรแกรมมันเข้าไปนะครับเข้าไปมาจัดเรียงนะครับมาจัดเรียงที่อยู่ข้างบนนี้นะครับพอเรานิวเข้ามามันจะดูตามชื่อรุ่นเครื่องนะครับโดยสแตนดาร์ดมันก็จะมาเป็นค่าสำหรับเครื่องจักรนั้นๆนะครับเราจะมาเพิ่มเราจะมาตัดแต่งส่วนไหนนะครับก็มาว่ากันในในการใส่ค่าของเรานี่แหละครับโอเคผมเปิดขึ้นมานะครับลองเทสโปรแกรมสั้นๆก่อนนะครับเอาสักประมาณกึ่งเกลียวนะครับเราแก้ไขแล้วนะครับเราก็ดับเบิลคลิกแล้วก็มาที่โพสต์นะครับกับบราวนะครับอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เลือกกดเล็กนะครับนะครับโอเคโอเคลองโพสต์ดูนะครับสั่งโพสต์ให้มันออกที่ NC Editor ด้วยนะครับตอนนี้ผมได้โพสต์มาประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมนะครับถ้าอย่างผมใช้ฟันหนักนะครับผมจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบนนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคถ้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าผมมองมาที่พารามิเตอร์ของงานกัดครับมันก็จะเหมือนกันนะครับเป็นพารามิเตอร์โพสผมใส่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยผมใส่แค่นี้ครับโอเคผม copy มานะครับมันอยู่ที่หัวโปรแกรมตรงนี้ครับหัวโปรแกรมตรงนี้สตาร์ทโปรแกรมนะครับมันขึ้นต้นด้วย O อะไรนะครับก็ enter นะครับผมเอามาใส่ข้างบนเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นท้ายโปรแกรมนะครับท้ายโปรแกรมตัวนี้
โอเค Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็เซฟเออร์เลอร์ลองออกคีย์โค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคก็ Copy มาเลยนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่เทิร์นโอเคแล้วเข้ามาที่ SolidWorks นะครับทุกครั้งที่มีการวางใหม่นะครับเราต้องกด Select ทุกครั้งนะครับคลิกขวานะครับโพสนะครับขึ้นไหมครับยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้นเมื่อกี้อาจจะมีเออร์เลอร์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมปิดไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา Open ครับผมเอาไว้ที่เลทเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับในหน้าสุดท้ายนะครับ Start โอเค Start มีสิ้นสุดนะครับโอเคดูการตั้งค่าโอเคไม่มีอะไรครับตรงนี้อยู่ที่ rate xz โอเค copy มาใหม่นะครับวางที่เทิร์นใหม่นะครับวางทับของเก่าไปนะครับทุกครั้งก็มาเลือกใหม่นะครับหรือว่าเราเบราว์ใหม่เลยก็ได้นะครับเลือกเข้ามาแบบนี้ใหม่ select นะครับคลิกขวานะครับโพสทับของเก่านะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เออร์เลอร์อยู่อันนี้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ด้านบนด้านล่างนะครับโอเคประมาณนี้นะครับของมันจะมีติดตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่มันจะมีให้เราเพิ่มเติมP T0707นี่นะครับ M38ผมไม่ใช้นะครับ E99ใช้นะครับ E21 E21ใช้ครับก็ใช้ครับมาลองไล่ตรง T นะครับตรง T ตรงนี้จะเป็น maximum นะครับmaximum มันจะมีติดมาตลอดนะครับ maximum RPM เดี๋ยวเช็ค maximum เช็ค T นะครับมันจะมี M ใช่ไหมครับเดี๋ยวเช็คก่อน M38 นะครับสมมติว่าสปินเดิล M38 ตัวนี้บอกว่าสปินเดิลเล็งนะครับถ้า M38 ผมไม่ใช้นะครับเราจะเอาพารามิเตอร์ไหนนะครับมันจะมีอยู่ในนี้เลยครับให้มันออกมานะครับโอเคตัวนี้ผมไม่เอานะครับผมจะลบทิ้งคือพารามิเตอร์มันจะอยู่ช่วงวงเล็บปีกาตัวนี้แหละครับเซฟเดี๋ยวก็ค่อยไล่ครับโอเคทุกครั้งก็ต้องวางก่อนครับเราออกมาแล้วก็เอามาวางนะครับเข้ามาที่ SolidWorks ทุกครั้งก็ต้องเข้ามาเรียกเข้ามาใหม่ครับกด Select นะครับลองตัวสุดท้ายก็ได้นะครับโอเคทับของเก่าไปนะครับ
นี่นะครับตรง M38 ผมก็จะหายไปนะครับตรงนี้ของผมจะใช้เป็น G96 โอเค G50 G96 นะครับถ้า G50 ถ้ามันมาตัดตรง G97 G50 มันก็ไม่ทำงานแล้วครับเดี๋ยวผมอธิบายทีนึงนะครับอันนี้โอเคมันมีสปินเดิลตรงท้ายโปรแกรมครับสปินเดิล0สปินเดิล0นะครับสปินเดิลเดี๋ยวนะครับดูสปินเดิล M30 เดี๋ยวผมเช็คประมาณ M30 ได้ไหมอันนี้มาตรงนี้ทูนเชงนะครับอันนี้เครื่องทูนเชงถ้าเป็น N off นะครับ M30 เรามาดูพารามิเตอร์ของเดี๋ยวผมไล่ครับ cancel tune ครับ cancel tune ตัวนี้ผมไม่ใช้ครับกดออก delete ออกเลยนะครับ save เดี๋ยวค่อยๆไล่นะครับแล้วก็ copy มาวางนะครับทับของเก่าไปนะครับแล้วก็สั่งอ่านใหม่นะครับจริงๆพารามิเตอร์เราควรจะมีการแบ็กอัพนะครับถ้าแบ็กอัพก็คือไฟล์2ตัวนี้นะครับเราสามารถ copy แบ็กอัพไว้ก่อนนะครับเลือกเข้ามาใหม่ทุกครั้งกด select ด้วยนะครับอย่าลืมกด select เดี๋ยวรอก่อนมันจะคำนวณถ้าเราไม่อยากให้มันคำนวณค่อนข้างจะนานนะครับในเรื่องของตัวแบ็กอัพมันนะครับผมว่าเราเอาออกหรือว่าผมบีบซิปไว้ก่อนก็ได้นะครับเป็นบีบ add โอเคเราต้องปิดมันออกไปถ้างั้นมันจะไปอ่านนะครับมันจะช้ากดที่เล็กแล้วโอเคนะครับลองโพสได้เลยนะครับตัวนี้โพสเป็นทับของเก่านะครับไม่หายครับ cancel tune cancel tune ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไล่ดูมันน่าจะมีหลายส่วนจริงๆแล้วมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับเดี๋ยวผมไล่ทูนนะครับมาตรง M38 เนี่ยผมก็ต้องเอาออกนะครับอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นผมเอาออกแล้วนะครับนี่นะครับก็มาไล่เช็คดูมีอะไรไหมครับทูนเชงตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีครับมีอะไรไหมมาดูส่วนนี้ครับเราเห็นจาก G code มันนะครับเราเห็นจาก G code มันเนี่ยมันมี M09 ด้วยนะครับเราก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นบรรทัดที่เป็นบรรทัดเดียวกันแหละครับนี่ครับ M09 ครับนะครับผมก็ต้องเอาบรรทัดนี้ออกนะครับเนี่ยมันบอกว่า T ที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็00ก็คือเป็น T00แหละครับกด delete ออกลองไล่ดูอีกนิดนึงนะครับไล่ทีละส่วนแล้วเราก็เทสจากโพสต์เราแหละครับ
ว่ามันโอเคไหมนะครับถ้าเราแก้ไปทีเดียวเรายังไม่เห็นตัว G code เราออกมานะครับมันก็จะแก้ไม่ถูกนะครับอันนี้เราเช็คทีละส่วนที่ผ่านแล้วก็มาเช็คอีกส่วนนี้อะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมปิดไปก่อนแล้วกันก็เข้ามาที่ Machine Browse นะครับ Select โอเคแล้วก็โพสต์ตัวสุดท้ายครับลองโพสต์เอาคีย์โค้ดเลยครับหายไปนะครับตัวนี้หายไปนะครับอันนี้มันเว้น1ช่องบรรทัดนะครับโอเคอันนี้หายไปมีเปอร์เซ็นต์ผมโอเคนะครับตรง cancel tool ผมโอเคครับมีในส่วน G21 อะไรตรงนี้ผมโอเคครับคือผมอยากได้ประมาณG21 อยู่ข้างบนแหละครับโอเคจริงๆG99 มาอยู่บรรทัด G21 ก็ได้นะครับโอเคเรามาไล่ดูครับ G21 มันอยู่ช่วงไหนมันอยู่ช่วงบนเลยครับถ้าจากทูลนี้อันนี้เป็น maximum ต้องเป็น start โปรแกรมแหละครับอันนี้เปอร์เซ็นต์อันนี้ O นะครับอันนี้คอมเดี๋ยวไม่ใช่คอมเมนต์ผมจะดูเป็น สมมติว่าผมลบบรรทัดนี้ออกนะครับถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับตอนนี้ G21 มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราอย่างนี้ก็ได้ครับมันคือ G21 ไหมเนี่ยครับมันคือ G210 G2120เนี่ยในชื่อมันอยู่ตรงนี้โอเคนี่คือบรรทัด G21 นะครับนะฮะ G99 ครับ G99 อยู่บรรทัดต่อจาก S ครับทูนเชงเป็น G99 ถ้าอยากรู้นะครับมัน G99 G98 นะครับฟีดไทครับแสดงว่าเป็นบรรทัดนี้เลยครับฟีดไทนะครับผมคอนโทรล X นะครับก็คือคัดมันนะครับคอนโทรล X เอาต่อจากบรรทัดนี้นะครับโอเคถ้าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องลบตรงนี้ออกปิดไทนะครับเนี่ยครับหรือว่าเราเลือกอย่างนี้แหละครับเราเลือกอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้ามานะครับปิดไทนะครับเดี๋ยวผมคอนโทรล Z ไม่ใช่ฟีดไท G99 ฟีดไทมาต่อจากตรงนี้โอเคครับโอเคออกมาถ้าเราทำพารามิเตอร์มันผิดมันจะออกไม่ได้นะครับมันจะออกมาแล้วจะเออร์เลอร์บอกเราทันทีเลยนะครับcopy ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้นะครับเรียกโพสต์เข้ามาใหม่นะครับคลิกขวานะครับโพสต์G99 ผมไม่ออกแล้วครับปิดไทยนะครับ
ฟีดไทป์มันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับมันมี G มีเครื่องหมายตัวนี้ด้วยครับสปีดอันนี้ไม่ใช่สปีดเป็นฟีดไทป์นะครับเป็นตัวนี้ครับผม copy ตรงนี้มานะครับสปีดไทป์ของเราเป็นฟีดไทป์นะครับฟีดไทป์ฟีดไทป์นะครับผม copy ตัวนี้มานะครับเอามาวางแทนตัวนี้ฟีดไทป์โอเคcopy นะครับไม่ใช่ลบครับวางแทนของเก่าไปครับสั่งโพสต์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ select คลิกขวานะครับโพสต์เซฟคำนวณเปิดโอเคเป็นตัวนี้นะครับก็คือผมเรียงมันมาใหม่ประมาณนี้ G50 G99 ครับโอเค G50 G99 จริงๆบรรทัดนี้นะครับผมต้องการที่จะเอา T มาไว้ตรงนี้โอเคผมต้องการเอา T มาไว้ตรงนี้ผมเรียงใหม่นะครับทูลเชงมันเป็นบรรทัดนี้ครับก็มาทั้งชุดเลยผม copy ก่อนนะครับผมต้องการเอามาไว้ที่ต่อจาก G99 ครับอยู่ตรงไหนตรงนี้ Ctrl V เซฟครับออก G code ออกมา copy วางแทนของเก่าครับก็เรียกเข้ามาใหม่ครับ select โอเคคลิกขวาครับโพสต์ครับน่าจะเออร์เลอร์นะครับมันมี2ช่วงอันนี้ช่วงนี้ถูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มาช่วงบนตรงนี้ลบออกครับอันนี้ผมไม่เอาช่วงไหนอีกช่วงนี้ครับเซฟออกอีกครั้งหนึ่งครับวางทับของเดิมไปเรียกเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง select คลิกขวาโพสต์คำนวณโอเคผมต้องการเรียงประมาณนี้นี้อันนี้โอเคอันนี้ G50 G50 ทำงานร่วมกันกับ G96 ครับก็เป็นสมมติว่างานเราไดมิเตอร์เล็กสุดเท่าไหร่นี่คือถ้าเราคิดง่ายๆนี่คือไดมิเตอร์เล็กสุดนะครับอันนี้คือไดมิเตอร์ใหญ่สุดนะครับมันก็จะเป็นการแปรผัน
ของฟีดแล้วนะครับมันแปรผันของฟีดมันนะครับจริงๆถ้าตรงนี้ถ้างานผมแม็กซิมัมผมบอกว่า 1,000 นะครับอันนี้สัก500อะไรก็ว่ากันไปแหละครับมันจะเป็นการแปรผันฟีดระหว่างไดมิเตอร์เล็กกับไดมิเตอร์ใหญ่มันไม่ใช่แปรผันความเร็วรอบนะครับมันเป็นแปรผันฟีดเป็นแปรผันฟีดนะครับมันจะเฉลี่ยจากรอบตัวเนี้ยแล้วก็จะลดฟีดหรือเพิ่มฟีดตามไดมิเตอร์ของงานนะครับตรงเนี้ยซึ่งบางซอฟต์แวร์มันจะถ้าเราใช้ G97 2ตัวเนี้ยมันจะถูกตัดออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโพสต์ของตัว SolidWorks นะครับมันจะมี G50 มาตลอดแล้วพอบรรทัดเนี้ยถ้าเราเป็นฟีดคงที่ใช่ไหมครับถ้าฟีดคงที่มันจะเป็น G97 ตรงเนี้ยมันก็จะไม่อ่านมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเคตรงนี้นะครับถ้างั้นผมลองโพสต์ G97 นะครับเช่นงานกึ่งเกลียวนะครับพารามิเตอร์ outside นะครับมันจะมี G97 ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดไปก่อนโพสต์ใหม่นะครับเป็น G97 นะครับ G96 ก็จะหายไปนะครับนั่นหมายความว่าบรรทัดนี้ไม่ทำงานเพราะ G96 มันสั่งอ่านร่วมกันกับ G50 นะครับ G97 ก็คือมันตัด G96 ออกมันG โค้ดมันจะล้างกันนะครับมันมี G96 อยู่ทำยังไง G96 มันจะหายไปจากเครื่องมันก็คือเป็น G97 มันจะล้างคำสั่งที่อยู่ในตัวเครื่องที่มันเป็น G96 ทั้งหมดนะครับมันก็จะกลายเป็น G97 นะครับนี่คือการหักล้างตัวโปรแกรมนะครับG โค้ดผมอยากได้อะไรอีกครับเราอยากได้อะไรอีกมีชื่อทูลครับตรงชื่อทูลผมจะเอาไว้ที่ทีใต้ทีครับพอมันเปลี่ยนทีมาแล้วเวลาเราเช็คโพสต์เราก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับใช่ไหมฮะทูลคอมเมนต์อยู่ใต้ทีตรงนี้นะครับจริงๆแล้วผม copy ชุดนี้มาเป็นอันนี้มันเป็นบรรทัดมันนะครับแล้วพารามิเตอร์มันจะอยู่ในบรรทัดนี้นะครับเราก็ใช้ทูลคอมเมนต์ตรงนี้ครับเนี่ยครับทูลคอมเมนต์เราเซฟแล้วก็ลองออก G code ออกมานะครับโอเคแล้วก็ลอง browse นะครับ select นะครับคลิกขวานะครับโค้ดG code ครับนี่ครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะมาใส่ตรงบรรทัดนี้นะครับบรรทัดนี้โอเคผมจะใส่ตัวอย่างG codeผมนะครับผมจะใส่เป็นตัวนี้โอเคจะอยู่ที่ G99 ครับทูลคอมเมนต์มีทีเท่าไหร่ตรงนี้มีทีมันอยู่ก่อนทีครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ก่อนทีอยู่ก่อนทีมันก็ต้องเป็นตัวแทรกบรรทัดตัวนี้เลยครับนะ
Copy มาได้เลยช่วง T อยู่ตรงนี้นะครับก็พิมพ์ตรงนี้ก็ผม Copy มาค่านี้เลยก็ได้ครับ Paste อันนี้ก็ Copy ทั้งชุดเลยมาใส่ตรงสุดท้ายนะครับก่อน M30 ครับโอเคก่อน M30 มีช่วงไหนอีกครับมันมีช่วงของทูนด้วยนะครับในช่วงของทูนเดี๋ยวตอนนี้ผมลองโพสต์มันมีทูนอะไรบ้างตรงนี้มีทรีดกับตาร์ฟสองตัวนี้แล้วกันนะครับสองตัวนี้สั้นๆผมลองโพสต์ออกมาดูช่วงต่อทูนมันเป็นยังไงครับมีเคด้วยอันนี้อะไรตรงตาร์ฟช่วงต่อทูนมันจะเป็นช่วงนี้นะครับมันยังไม่มีช่วงต่อทูนโอเคยังไม่มีช่วงต่อทูนเดี๋ยวผมเซฟตัวนี้แล้วคำนวณมาก่อนครับไปทีละส่วนก่อนโอเคเรียกเข้ามาครับ select โพสต์ตัวนี้ก่อนโอเคนะครับตัวนี้โอเคนะครับแล้วช่วงต่อทูนเดี๋ยวต่อไปเป็นช่วงต่อทูนครับเดี๋ยวผมลองโพสต์2ตัวนี้จะเป็นในช่วงนี้นะครับถ้าในช่วงนี้ถ้าเรามามองก็จะเป็นในช่วงนี้นะครับแล้วช่วงเปลี่ยนทูนต้องไล่จากตรงนี้ขึ้นมานะครับต้องไล่จากตรงนี้ขึ้นมาตอนนี้เป็นG98อยู่นะครับไล่จากช่วงนี้ขึ้นมาเอามาใส่บรรทัดนี้ครับตอนในเรื่องทูนอันนี้ก็คือพารามิเตอร์แรกนะครับชุดนี้ ก็เป็นชุดนี้เป็นชุดนี้อันนี้ไม่มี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 มันจะเป็นทูนเชงตรงนี้ทูนเชงตรงนี้ก็คือทุกอย่างโอเคใช่ไหมครับซับทูนเชงทุกอย่างโอเคผมก็จะมาก๊อปปี้ในรายละเอียดของมีตัวนี้ครับมันมีตัวนี้ copy ซับทูนเชงนะครับCtrl V
เซฟครับลองออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเรียกโพสเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง select ครับอย่าลืม select นะครับสองตัวนี้โอเคเดี๋ยวนะครับเช็คช่วงนี้มันมีกีก่อนที่จะเปลี่ยนทูลนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนทูลก็มีการซีโร่ไปก่อนนะครับซีโร่เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนทูล28คอมเมนต์ตัวนี้ไม่เอานะครับก็ใช้ตัวบนใช้ตัวบนลองสักรอบหนึ่งนะครับเรียกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งG21 G21 มันไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นหน่วยเดียวกันโอเคเป็นหน่วยเดียวกันจริงๆบรรทัดนี้ไม่มีครับมันเป็นหน่วยเดียวกันนะครับมันจะเป็นหน่วยด้านบนนะครับเป็นหน่วยเดียวกันตาผมดังนั้นผมจะมาลบตรงบรรทัดนี้ทั้งหมดครับเดี๋ยวนะครับ G9 G21 โอเคแต่ว่า G เนี้ย G21 บางทีเราต้องการที่จะสลับในเรื่องของ G98 G99 ครับ G98 เป็นเดินเหมือนซินซีครับมิลลิเมตรต่อนาที G99 คือมิลลิเมตรต่อรอบนะครับบางทีเราจะได้ใช้นะครับก็คงไว้แต่อันนี้ก็คือหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับมันอ่านค่าเดียวกันครับโอเคเรียกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโหดโอเคตรงนี้ผมขั้นไว้แล้วกันนะครับขั้นไว้ตรงนี้ถ้าขั้นตรงนี้ไม่ค่อยสวยครับผมว่าผมเอามาขั้นไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับให้มันรู้ว่าตอนนี้มันซีโร่ไปครับผมว่าผมเอามาขั้นตรงนี้ดีกว่าCtrl X ครับ Enter แล้วก็วางลงมาโอเคทีนี้มันมี T ครับ T เท่าไหร่ต้องเปลี่ยน T นะครับ
เท่าไหร่ อยู่ใต้กีครับทูนเฟิร์สก็บรรทัดนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้โอเค copy ทูนเชงนะครับอันนี้มาอยู่ใต้บรรทัดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังหมุนก็เปลี่ยนบรรทัดนี้เลยครับเปลี่ยนทีจริงๆมันต้องมี G00 ด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับ G00 มาตรงนี้ครับในชุดนี้ G00 มีช่วงนี้โอเคเซฟครับโอเคแบบไหนนะครับโอเค copy ครับโอเคเรียกเข้ามาอีกครั้งนะครับโอเคลองดูช่วงต่อทูนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ปิดไปก่อนครับเหมือนมาจากเออร์เลอร์เพราะว่าผมไปแก้ตัวเลขมันโอเคมันก็จะมีช่วง G code ช่วงนี้นะครับอันนี้คือสูตรโปรแกรมนี้พอสูตรโปรแกรมนี้นะครับเราซีโร่ออกมานะครับซีโร่ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนทูนนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนทูนตรงนี้นะครับซีโร่เปลี่ยนทูน G99 เดินงานต่อครับนี่ครับอันนี้เรียบร้อยแล้วมันมีในเรื่องของทูนคอมเมนต์นะครับทูนคอมเมนต์มีไหมทูนคอมเมนต์อยู่ตรงนี้นะครับ Copy มานะครับมาที่ซับทูนเชงพอเปลี่ยนทูนมาปุ๊บนะครับก็เป็นทูนคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับเซฟนะครับโอเค copy paste โอเคเรียกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับselect ครับโอเค2โปรแกรมนี้ครับคลิกขวาโพสนะครับโอเคนะครับก็บรรทัดนี้นะครับตั้งแต่ บรรทัดมันดูแล้วมันงงครับลองเอาตัวนี้แล้วกันช่วงนี้ครับก็กินเสร็จนะครับก็ถอยงานออกมาปกติแล้วครับแต่ถ้ามันมีโปรแกรมเดียวต่อมาก็คือ
เป็นM30 นะครับอันนี้ M30 มันตัดออกก็คือมันจะต่อโปรแกรมมาในช่วงทีนะครับคืออยากจะเว้นวรรคครับอยากจะเว้นวรรคอย่างนี้มันคิดกันเกินไปถ้าเว้นวรรคนะครับผมอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับใช้ตัวนี้อยู่ช่วงไหนครับอยู่ช่วงซีโร่นะครับตรงนี้ผมใส่วงเล็บใส่วงเล็บแบบนี้ก็ได้ครับตั้งชื่อ xx ไว้อย่างนี้ก็ได้พอเราใส่วงเล็บในภาษาของ CNC มันจะไม่อ่านนะครับมันจะไม่อ่านเป็นเอาไว้เป็นงานคอมเมนต์ต่างๆนะครับโอเคนะครับก็เข้ามาเรียกทูลโอเคก็2ตัวนี้ครับคลิกขวาโพสโอเคลองดูช่วงต่อทูลนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมแรกมาทูลอะไรนะครับเปลี่ยนทูลมาที่07ก็คือทูลแมกกาซีนที่7ต่อหลังก็คือค่าออฟเซ็ตที่มันจะไปอ่านนะครับคือในระบบของงานเครื่องกลึงมันจะไม่มี G54 นะครับเราจะไม่ได้ใช้ G54 มันจะใช้ตัว offset นะครับ offset หลังนะครับตัวเลข2ตัวข้างหลังคือ offset แล้วก็เดินงานมาปกตินะครับนี่ผมขั้น xx ไว้แล้วนะครับอันนี้คือโปรแกรมที่2นะครับประมาณนี้ส่วนโปรแกรมก็ปิดผมต้องการประมาณนี้ครับนะครับไอจี9899ต้องดูที่พารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์เราส่วนใหญ่เราเซตทูลไว้เป็น G99 นะครับเป็นมิลลิเมตรต่อรอบไม่ใช่มิลลิเมตรต่อนาทีเดี๋ยวในเรื่องของรายละเอียดผมเข้าไปอธิบายในชุดหัวข้อนะครับอันนี้ก็คือว่าเรามาเริ่มต้นกันในอันนี้เรามาสร้างเฉพาะในเรื่องของทูลไม่ใช่เริ่มต้นนะครับในหัวข้อที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับมีในหัวข้อของมันอยู่แล้วอันนี้เราแก้ไขเพื่อที่จะให้มันตรงกับเครื่องของเราครับบางท่านไม่รู้วิธีแก้นะครับโพสต์ออกมาต้องมาพิมพ์ต้องมาเสริมอะไรเข้าไปนะครับพิมพ์อะไรเข้าไปคือไม่ต้องนะครับโพสต์ออกมาเราใส่เครื่องได้เลยถ้ากรณีเราต่อที่คอมพิวเตอร์เราก็โพสต์ออกมาแล้วก็ใส่ที่ตรง DIR ของเครื่องนะครับใส่ที่ฮาร์ดดิสก์ของเครื่องโยนเข้าได้เลยไม่ต้องมาแก้นะครับอันนี้เราสำเร็จรูปนะครับเนี่ยผมพยายามจะทำให้สำเร็จรูปให้ตรงนี้นะครับโอเคผมให้ประมาณนี้นะครับใครสร้างไม่ได้ผมรับสร้างโค้ดละ 1,000 บาทนะครับอันนี้ผมอธิบายครบทั้งหมดประมาณนี้นะครับมันไม่ยากนะครับมันไม่ยากแต่มันจะงงๆค่อยๆไล่ครับนะครับค่อยๆไล่นิดนึงนะครับเนี่ยพารามิเตอร์มันก็ประมาณนี้มันสร้างนิวขึ้นมาได้เลยนะครับถ้านิวขึ้นมาได้เลยเนี่ยก็จะเทียบกับของ NX ครับ NX มันก็จะสร้างขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ได้หลายซอฟต์แวร์มันก็คือมันก็มีโปรแกรมสร้างของมันแหละครับถ้าไม่มีโปรแกรมสร้างของมันเราก็เอาตัวเก่ามาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับมันสามารถแก้ไขข้างในได้ทุกโปรแกรมเราแก้ไขเพิ่มเติมข้างในมันได้นะครับโอเคอันนี้ผมปิดเลยนะครับเรียบร้อยทีนี้ปิดแล้วนะครับอย่าลืมว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ copy backup ไว้นะครับผม backup ไว้ที่หัวข้อตรงนี้ไว้ก่อนนะครับโพสต์ที่สำเร็จแล้ว backup ไว้ด้วยนะครับที่อยู่ของโพสต์นะครับอยู่ที่นี่ครับโอเคเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับ